รถด้วยนะเผื่อมาซ้ายขวาแต่ก็ไม่ร้อนเกินไปเลยพี่คิมขับไปเลยปะขับเร็วเลยการเปิดหน้าต่างเลยนะขับเร็วไปเลยเดี๋ยวไปถ่ายข้างบนดีกว่าโอ้เรารู้แล้วว่ามันเยอะจริงมันแบบว่าสองข้างทางมันเต็มไปด้วยผีเสื้อเหยียบตายไปหลายตัวจริงดิว้าโอ้ยตรงตามพื้นเดี๋ยวมันจะมีซากศพมันอยู่เฮ้ยจริงอ่ะมันเยอะมากทำไมมันเยอะขนาดเนี้ยเห็นว่าระวังสัตว์ป่าระวังเจอลิงปิดด้วยไม่รู้วันนั้นคนระวังนะมันมีเสือดาวด้วยนะข้ามถนนน่ะนั่นมีเจอปิดกระจกเลยนะไฟของมันเลยนะปิดเลยนะมันมีเสือเรามาปิดให้ไม่ต้องเลยเสือดาวแต่ไม่ต้องเสือดาวมันชอบออกเย็นเย็นเสือดาวมันจะออกมากินอาหารเนี่ยจอดถ่ายรูปไม่ได้แม่งโดนมันกินนะดิโอ้ยมากอ่ะข้างบนมันต้องเยอะแน่ๆเลยดีนะที่ตัดสินใจมาแม่นึกว่ามันหลอกซะอีกหลอกซะอีกหรอแม่เห็นแล้วนะแม่อุ้ยตัวใหญ่มากเลยคุณเนี่ยอุ้ยดูดิสลัดตัวเบลอเลยปลาสดดิไม่ทันละปลาอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายข้างบนดีกว่าเดี๋ยวเขาแข่งกันอยู่แล้วอุ้ยทางก็สวยเป็นที่ดีอ่ะเราไม่ได้จอดถ่ายรูปรถอ่ะไม่ได้ปลาเขาไม่ให้ลงสัตว์มันเยอะมันมีเสือมีอะไรก็มีเสือโคร่งด้วยแต่เสือโคร่งไม่ค่อยออกส่วนมากพวกเสือดาวเดี๋ยวมันสู้ชีวิตกระโดดเข้ามาในรถกระโดดเสือดาวมันชอบออกเค้กตกใจเปิดประตูเลยไว้ข้างบนมันต้องเยอะแน่เลยกระโจนเข้ามาเลยแล้ววิ่งเข้ามาทุกตัวเลยเกือบไม่ได้มาแล้วพี่คิมผมตัดใจถูกค่ะยืดหน้าออกไปฟินมากเสียงรถป๊าดังมากเลยอ่ะขึ้นเนินเลยไม่แบบท่อป๊ามันดังด้วยแหละท่อเดิมมันไม่ดังนะโอ้ยถนนก็สวยเกือบเหยียบนี่มันไม่หลบเลยไหมไม่หลบผีเสื้อมันจะหลบได้ไงบินไม่รู้เรื่องขนาดนั้นเอามือไว้จับใช่มันอยู่พื้นคอยหลบเหยียบพี่คิมถ่ายรูปไหมล่ะรถมาแล้วเดี๋ยวต้องไปก่อนก็ได้อย่าเอามือยื่นออกไปเค้กหลบไม่ไลฟ์สดไม่ไลฟ์สดมันมองไม่เห็นภาพแล้วคุณป้าสองคนนั่นไงที่เขาขับตามตอนแรกเขานำเรามาแต่ชอบเสียงนกมากเลยอ่ะเอามือออกไปมันเย็นมากอ่ะฝั่งนู้นอะไรเย็นฝั่งนี้ร้อนไม่ได้เป็นตอนปีใหม่อ่ะอากาศน่าจะเย็นมากดูสดชื่นไม่ชอบอะไรชอบแต่ไม่ได้เห็นหรอกไปเถอะขับไปเลยปะไกลต้องไป15 กิโลกว่าจะถึงใช่เหรอบ้านกลางมันไม่ถึงใกล้ๆหรอก
ขี้ช้างเลย เจอช้างที่กระจกแล้วเห็นหน้าไอ้เคมันตกใจ แสดงว่ามีช้างนะเนี่ย แสดงว่ามีช้างเยอะด้วยไม่ใช่น้อยเลยเนี่ย ถือว่าอันตรายไม่ได้บรรยากาศแบบนี้เลยรอไปอีกนานไม่ต่ำเลยเนี่ยโอ้ช้างมันเยอะมากเลยเนี่ย ขับอย่างเงี้ยนะ15 กิโล นี่อีก10 กิโลแบบนี้แหละตรงนู้นเยอะกว่าผีเสื้อตรงนี้ไม่ค่อยมีแล้วไลฟ์สดมันมองภาพมันแตกมันไม่เห็นภาพแบบเนี้ยมันกระจายหมดเดี๋ยวไปตรงนู้นเยอะกว่าพี่คิมนี่ตรงนี้เร็วๆภาวนาอย่างเดียวอย่าให้เจอช้างกลัวช้างเจอเสือยังไม่กลัวเท่าช้างเลย เดี๋ยวมันทำอะไรไม่ได้ ช้างมันกระทืบทีเดียวตายมันจะคว่ำรถเลยอ่ะ เจอทำไงเบรกอะ ฮะ จ ต้ อ อง ดเฉยๆเนี่ยนะ เออ แล้วถอยหลัง ถอยหลังนี่กลับรถเลยอะไม่ไปเลยอ่ะต้อง ก็ดีๆโผล่ออกมาเนี่ย โอ้โหก็ต้องหยุดอ่ะใส่เกียร์หมาได้ใส่เลยอ่ะวิ่งโหสู้มันไม่ได้หรอกอุ้ยสู้พี่เขาไม่ได้หรอกอย่างนี้มันพี่อยู่ในป่าต้นไม้ใหญ่โอ้โหที่อยู่เต็มสองข้างทางเลยเนี่ยช้างเนี่ยไม่ใช่น้อยเลยอ่ะ ไปป่าเข้าป่าแล้ว ลึกมากนี่ยังไม่ถึงตัวเขื่อนเลย มีคนนำทางมาเพราะว่าหารายได้อะ ยังดีนะมีป้าแล้วข้างหน้าตามป้าอะไรเร็วหน่อยมีพวก เกิดอะไรขึ้นที่ช่วยได้ป้าป้าสองคนโอ้โหอยู่หน้ามากัน2 คนเดียวเนี้ยไม่ใช่2 อาทิตย์คนไม่ค่อยมี 2 คนนั้นแบบ ใช่ที่เขาเดินไปซื้อตั๋วไงผู้หญิง2 คนอ่ะ ที่ไปนั่งกินต้มตำนั่นแหละเอาทีเดียวอะ ป้า2 คนเนี่ยไม่อยากเจอเวอร์วิชาการเรื่องคืออะไรผมครับนี่เขาจับเลย ไม้ไม้ โอ้ยแม่อย่ายื่นหน้ายื่นเตอไปนะข้างทางข้างทางนี่ ไม้กิ่งไม้หล่นที่ช้างทำเหรอ ที่นี่คงไม่มีใครอยู่แล้ว ว่านี่เป็นอุทยานไม่มีคนอยู่แล้วเขาห้ามอยู่ อยู่ได้เฉพาะข้างล่างพื้นที่ข้างล่างข้างบนห้ามขึ้น เข้าใจแล้วว่าทำไมผีเสื้อมันถึงเยอะ แบบว่ามันเป็นป่าแบบป่าใหญ่อะมันมีพื้นที่เยอะมากอะแล้วเป็นป่าโอ้ยมันถึงเยอะไงตอนแรกแม่ไม่คิดว่ามันจะเยอะ นี่ขนาดเราข้างทางนะมันยังเยอะขนาดนี้เลย นี่ช่วงเช้า นี่เรามา เช้าผมก็ เยอะกว่านี้ไงเพราะเช้า จะแบบตัวอยู่กับที่ ใช่เพราะว่า แสง เช้ามันรับแสงแล้วก็กินน้ำกินน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะเนี่ยเกสรดอกไม้เหรอ ช่วงเช้ากับเย็นเนาะช่วง ใช่ ก็ถ่ายผีเสื้อได้ใกล้ๆเพราะมันกำลังกิน คนไม่คิดจะมากันเลยเหรอเนี่ยนะ ส
ป้าไปเร็วๆหน่อยดิป้าป้าจะได้ช่วยได้ ช่วยเลยนะบ้ากันก็ น้ำปลากันนี้ถ้าช้าทำแม่ทางของพี่ ป้าก็ปิดไปดิข้างหลังมันเปิดกันไว้ป้าก็ปิดไปสิ เดี๋ยวเปิดก็ขึ้นเดียวมันขึ้นนะ ขั คะ บไปไวๆหน่อยป้าไปดี อะไรเนี่ย ต่อพ่วงไง แล้วจ้าเห็นมันเล่นรถเรา ใช่รถแปลกประหลาดมันไม่ชอบหรอก คันเล็ก ทำเล็กๆเนี่ยแล้วประหลาดอย่างเงี้ย ๆให้มันเล่นรถป้าไปก่อน เอ เนี่ย เลี่ยนเนี่ยถ้าช้ามาป้าโดน แล้วเขาไม่มีเจ้าหน้าที่ทำไงอะโอ้โหเยอะมากเลยโอ้โหต้นไม้สวยมาก ตอนนี้มันนอนมั้งนอน เดี๋ยวตอนเย็นเขาจะออกหากินแล้วกลางวันเนี่ยป้าหนีไปแล้วอ่ะป้าก็เหยียบตัวปิวเลยอ่ะ ป้าเดี๋ยวแปด เนี่ยเทียบเลย ป้าสปอร์ต ป้ากลัวดิ อุ้ยสวยยังเยอะเข้าใจยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ 5% อุ้ยยังเยอะ ตอนนี้เราใกล้จะถึงแคมป์บ้านกลางแล้วนะโอ้ยยังเยอะ แม่กินไก่ ใกล้ยิ่งเยอะเอ้า โอ้เต็ ป้าม เลยเนี่ยมีเสื้อเหยียบแปลว โดนเหยียบเต็มเลย มีป้าน่าจะ อุ้ เห ย ยียบไป สิง มา เข้า เจ็บ ใกล้ตรงหน้ากินตรงหน้าหนึ่งอย่างเยอะ อุ้ยช้างเหรอ แมงวี เค้กเดี๋ยวตบปากเลย แมงวีแมงวัน เค้กนี่ เฮ้ยโอ้โห โอ้ใช่แล้วล่ะ ช้างทำแน่ ไปเลย เดี๋ยว ฟังหมอเลยเกิด ลมเขาเรียกว่าลมพายุ ช้างทำไม่เหรอ ไม่ใช่พายุแหม เนี่ยมันมากินอ้อยเนี่ย ไม่ใช่เฮ้ยที่ไหนล่ะเฮ้ยเหรอวะเป็นไผ่นะ กินไม่ไผ่ไงหมีเป็นหน้า มันไม่กินไก่ย่าง หมีเป็นหน้ามาปีนไง โอ้ยเยอะมากอะ ไม่สวยไม่เจ็บสู้ไก่ มาขับให้เร็วกว่านี้หน่อย ว้าวสีฟ้าเหยียบว้าวไปชอบเลยสีดำสีตุ่มน้อย นี่หลายสีมากอะ จริงจริงด้วยสีดำสวย แล้วเนี่ยฮะ ไม่ต้องหรอกพยายามจะได้ขับขึ้นสบายๆรถจะไม่เหนื่อยดึกเป็นค่ะ เฮ้ยจะมีเสีย เจอแมวน้ หมาป่า ก็อยู่ในป่าแล้วเขาจะเรียกมันนะ ำเฮ้ยเค้ก เจ๊จะตบปากแตกเลย เดี๋ยวมันได้ยินมันมากันนะ ดึกอะ ช้างเชื ป่า อก หมาในโอ้ก้อนใหญ่มากเลยอะ เรียกว่าใกล้ถึงช้างแล้วเนี่ย นี่อย่าพูดมาก ช้างเนี่ยเขาพูดได้ละเข้าป่าเขาไม่พูด แอบบ้าอยู่นี่ไง เธอบ้าหันหน้าลงใจเลย ใจอันนี้พวกโอ้เก่งจับแล้ว มันก็เปิดกระจกกันนะ ก็เปิดกระจกทั้งนั้นเลยเอ้ยชอบดูฟังเสียงนกมันร้องเพราะจะตาย บรรยากาศผีเสื้อดูดิเยอะขนาดนี้ ใครไม่ดูก็ช่วยไม่ได้
นั่งนี้ นี่ ไม่ หนู พอ นี่หนู หรือว่าตรงนี้เออ ถึงแล้วนี่ไงถึงแล้ว โอ้เต็มเลยเนี่ย โอ้ยแบบว่า เออแกเฟี้ยวมานั่งถ่ายแบบเขาเนี่ย หมอมันมากินดินโป่งอ่ะโอ้โหเยอะมากอ่ะปี๊มาอยู่ที่แต่ละคนนี่โอ้โหกันใหญ่เลยนะปี๊มา มานั่งถ่ายแบบเขาเนี่ย เห็น เพ เล อย ร์เฟกต์มาก อ๋อถึงว่าเจ้าหน้าที่เขามายืนเพราะว่ามันในนี่ไง เฮ้ย แม่หวีอ่ะ ถึงแล้ว เราลงไม่ได้วะเนี่ยจอดตรงนู้นดีกว่าตรงนี้ที่โล่งๆอ่ะ ได้เลย ในใจ ได้ไปตรงไหนข้างบนนะข้างบนนะ เนี่ย ไม่มีหรอ อยู่ข้างบนก็มี ฟังด้วยนะ แก้เสียงดังเชียว เขามีแบบแคมป์มานอนเลย นี่เขาให้นอนบนนี้ได้ไง นี่นะนะ ถึงแล้วถึงแล้ว เอาบนนี้ได้ไหม ลานจอดรถซ้าย ผมจะร้อง นี่ซ้ายจอดง่ายกว่า เด็กๆคืออย่างในหนังด้วย เฮ้ยโอ้โหได้มั้ย ได้ถูกบอกแล้วว่ารถเราให้ไปยกให้มันสูงๆเหมือนเดิมไปไหนจะได้ไปได้สบาย เป็นไง ๆนั่นไงไม่ได้ เดี๋ยวไปดูให้หน่อยดิ ปวดใจอะรถคันนี้ นี่จอดตรงนู้นลองก่อน งั้นไปจอดตรงนู้นไหม เดี๋ยวนี้ค้ำอยู่เนี่ย ค้ำดิถ้าโดนขนาดนี้ไม่ค้ำได้ไงล่ะโอ้ยไม่ได้ถอยเลยติดซะขนาดนี้ขึ้นไม่ได้หรอกไปนู่นเลยติดป้าต้องไปกินบอกป้าไปจอดตรงนู้นอ่ะตรงนู้นน่ะมันเรียบนั่นแหละตรงนั้นอ่ะเพราะมันจอดไม่ได้ทางนี้ก็ลงไม่ได้จอดได้ข้างในอ่ะนั่งรอนี่ไงให้จอดตรงนี้ไปไหนอะ